ท่านครับพวกเราทำงานหนักมาทั้งปีแล้วแต่ก็ไม่เคยรวยเลยผมคิดว่าเราต้องใช้ทางลัดแล้วล่ะครับฉันคิดว่าฉันต้องใช้สูตรเลขในค่ะเสือคุณพูดว่าเลขอะไรนะ0คือดวงจันทร์8คือจรวดมันยาวนะโอ้วัวที่รักความฝันแบบนั้นไม่ใช่เลขที่ดีหรอกพวกเขาเรียกว่าคาถาไฟคุณกินหญ้ามากเกินไปแล้วเพื่อที่จะรวยฉันต้องใช้สูตรเลขข้างเคียงนี่ครับสูตรเลขข้างเคียงอะไรดูป้ายทะเบียนรถที่ขับผ่านฟาร์มเราสิคันไหนขับเร็วที่สุดนะซื้อเลยแกจะหมดตัวเหมือนเดิมแล้วแกละเสือมีเลขนำโชคไหมฉันมีสูตรเลขสัตว์ฉันซื้อเลขทั้งหมดตั้งแต่099มันต้องเป็นเลขนำโชคแน่ๆเฮ้เสือถ้าฉันซื้อทั้งหมดนั่นเงินเดือนฉันก็ไม่พอจ่ายค่าลอตเตอรี่หรอกวิธีไหนแกซื้อเลขที่ถูกต้องแค่นั้นเองถ้าซื้อเลขผิดโอ้